ตี๋ยวนะคะต่อไปกันวันนี้นะคะเรามากินข้าวร้านโรซ่า108นะคะอยู่ใกล้ๆถนนสุขุมวิท103นะคะเราก็มากินอาหารญี่ปุ่นก็มาเขามีอันเป็นโต๊ะให้ด้วยค่ะอันนี้หนูเลือกเป็นกะเพราไก่แซลมอนนะคะไม่เห็นนะคะอร่อยด้วยค่ะราคาก็รวม49 บาทเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ